สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง 4 Play นะครับผมโดยวันนี้เรามารีวิวตัวของอากิระเจ้าสาวเดือนมิถุนายนนะครับ EP 2เนาะก็ก่อนหน้านี้เรารีวิวกับทีมอันเทคุไปแล้วนะครับก็ต่อมาเราจะมารีวิวกับทีม CCG นะครับผมซึ่งจะเห็นได้ว่า ID ของวิลเลียมเนี่ย CCG เขาไม่ได้ปั้นเลยนะครับตั้งแต่ที่เขาบอกว่าเขาจะเลิกเล่นเลิกเติมเนาะ แต่ว่าผมก็ทำตัวที่สำคัญก็คือตัวของไฮเซนะครับ A บวกเนาะเพื่อเอากันหลุมดำแค่นั้นนะครับส่วนตัวอื่นเนี่ยก็แรงตามที่เห็นเลยนะครับผมไม่มีการปั้นใดๆนะครับผมเราจะมาดูกันว่าตัวของ CCG นะครับที่มีอากิระเนี่ยถ้าเจอกับอันเทเนาะหรือว่าเจอ CCG ด้วยกันเนี่ยที่ไม่มีอากิระเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับผมส่วนตัวเนี่ยจากที่คาดเดาเนาะจากที่จะคาดเดานะครับคาดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะครับเพราะว่าตัวของอากิระเนี่ย มันสามารถอัพแรงการ์ดได้เนาะการันตีว่าแบบไฮเซของเราจะแรงสูงอาริมาแรงสูงนะครับแล้วก็มีในเรื่องของยิ่งเราใช้ Active Skill Level สูงเท่าไหร่ตัวของอากิระเนี่ยมันก็จะทำให้เพื่อนทำดาเมจได้สูงขึ้นเท่านั้นนะครับก็ส่วนตัวมองว่าอากิระยังไงก็เป็นตัวที่ควรจะมีนะครับส่วนตัวเนี่ยให้ความสำคัญคือระดับเท่ากันกับโทกะเลยนะครับผมก็คือความโกงเนี่ยเอาไปเลยนะครับผมตัวหนึ่งโกงในเรื่องของดาเมจเนาะให้ตัวหนึ่งในโกงในเรื่องของการซัพพอร์ตนะครับ ตัวมันเนี่ยถ้าเทียบกันกับช่วงอาริมะฮาโลวีนเนาะในช่วงเวลาเดียวกันเนี่ยผมบอกเลยว่าตัวมันนี่โกงกว่าอาริมะฮาโลวีนในเวลานั้นอีกนะครับตัวของอากิระเนี่ยมันเล่นได้กับทุกแท็กจริงๆนะครับแล้วก็ไม่จำเป็นต้องรอว่าต้องมีตัวนั้นมาก่อนอาริมะถึงจะเอามาเล่นได้นะครับคืออากิระเนี่ยเอาไปยืนหลังได้หมดเลยนะครับส่วน CCG เนี่ยก็เอามายืนหน้าได้นะครับเพราะว่าเราเอาโทรุไปยืนหลังเนาะเพื่อที่จะลงมาแล้วทำดาเมจจากสกิลแพสซีฟนะครับเราก็เลยเอาอากิระมาเล่นหน้าเนาะแล้วก็อากิระเนี่ย ถ้าเรากดการ์ดเนี่ยมันก็จะมีบัฟให้เพื่อนแล้วก็มีอัพแรงให้ด้วยนะครับผมเนาะเราก็เลยเลือกที่จะเอาอากิระมาเล่นหน้านะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะสามารถสู้ทีมเมตาได้ไหมนะครับผมแล้วก็ไม่รู้ว่าตัวของวิลเลียมตอนนี้ทางวิลเลียมเนี่ยเขากลับมาเล่นแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่าเขาจะทำตัวของไฮเซมืดไหมนะครับผมเพราะว่า CCG ไม่ได้ปั้นมาเนาะแต่คาดว่าน่าจะทำนอกจากที่คุยกับเขาคร่าวๆนะครับ เขาค่อนข้างที่จะสนใจ CCG เนาะเพราะการมาของกีฬาเนี่ยมันเก่งนะครับก็ไม่รู้ว่าถ้าจะทำไหมถ้าจะทำเนี่ยก็คิดว่าอาจจะมาแทนตัวของอูริเอะนะครับสำหรับตัวของไฮเซมืดเนาะก็จะเป็นอ่าที่5ตัวนี้นะครับเนาะแล้วก็เป็นไฮเซมืดอีกตัวหนึ่งนะครับแล้วก็ตัวหัวเหลืองเนาะก็ไม่รู้ว่าจะมาแทนใครนะครับก็อาจจะมาแทนอาริมามืดหรือเปล่าต้องดูอีกทีหนึ่งนะครับตอนนี้เราไม่สามารถคาดเดาตัวละคร CCG ได้เลยนะครับว่าจะมาแทนตัวไหนเนาะเพราะว่าตัวละครทางเลือกเล่นเนี่ยมันค่อนข้างเยอะนะครับเนาะแล้วก็ตัวซัพพอร์ตใหม่ก็ค่อนข้างที่จะทำให้ทีมเนี่ยเล่นได้หลากหลายนะครับประมาณนี้มาเดี๋ยวเราไปเทสกันเลยนะคลิปอาจจะไม่ยาวมากเนาะเพราะว่าเราได้ทำการเขาเรียกอะไรนะเราแปลความสามารถไปให้ใน EP 1แล้วเดี๋ยวเราจะแปะไว้ให้มุมบนขวานะครับผมเนาะก็มาเราจะมาเล่นกันเลยโดยทีมที่เราใช้ก็เป็นทีมนี้นะครับผมเนาะก็คือ Full CCG นั่นแหละนะครับไม่มีฮิเดะเนาะเราไม่ใส่ฮิเดะนะครับก็เรามาดูกันว่าถ้าไม่มีฮิเดะแล้วจะเป็นยังไงเนาะเราจะเป็นต้องพึ่งฮิเดะอยู่ไหมนะครับส่วนตัวเนี่ยผมมองว่าฮิเดะเนี่ยเราแทบไม่จำเป็นต้องพึ่งความสามารถของฮิเดะแล้วนะครับถ้าเราไม่ได้ตีบอสเนาะสำหรับ PVP เนี่ยอาจจะมีทีมที่แบบเราเล่นสีซัพพอร์ต1ดาเมจเนี่ยอาจจะต้องใช้ฮิเดะในการเบิ้ลดาเมจอยู่นะครับผมนี่มาก็เคลียร์การ์ดเนาะทำการเคลียร์การ์ดแล้วก็อากิระไป1ใบนะครับเพื่อเอาบัฟเนาะแล้วเราก็ตีไฮเซไปนะครับผม2ใบเลยนี่เราบัฟเพื่อที่เราจะเอาวิสัยทัศน์เนาะบัฟวิสัยทัศน์นะครับนี่มันยังแรงอยู่นะครับตัวของ DDG ยังแรงนะครับอาริมะเนี่ยต่อให้มีการหลุมดำเราไม่มีอาริมะฮาโลวีนก็จริงนะครับแต่ว่าตัวมันก็ยังแรงอยู่เนาะ ส่วนความหนาเนี่ยก็อย่างที่เราเห็นเลยนะครับมีตัวอากิระเนี่ยทีมมันค่อนข้างหนานะครับโล่หนามากเนาะเพราะว่าใช้สกิลแล้วเราจะได้โล่นะครับเนาะโล่ค่อนข้างหนานะถ้าไม่เจอตัวของอันเทคุที่มีการลบโล่เนี่ยผมว่าไม่ค่อยเป็นปัญหาในการเล่นสักเท่าไหร่นะครับเนี่ยโล่หนามากเลยนะเขาฟันอาริมะเราไม่เข้าเลยนะครับผมเหมือนเดิมนะครับเราก็บัฟอากิระนะครับแล้วก็ไม่มีไฮเซก็อาริมะไปเลยนะครับผม2ใบรวดนะครับนี่ครับ ดาเมจนางกลับมาแล้วนะครับสำหรับอาริมา SP 20 ล้านนะครับผมดาเมจนางกลับมาแล้วตอนก่อนหน้านี้เนี่ยเราสามารถทำได้อยู่ที่ประมาณ13 ถึง 15 ล้านเนาะแต่พอการมาของตัว
อากิระเนี่ยมันบูสต์ดาเมจตามเลเวลดาวที่เรามีนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวของอาริมะมันเลยแรงนะครับแต่ว่าก็ไม่รู้ว่าจะแรงได้นานแค่ไหนจะมีตัวมาแทนหรือเปล่านะครับไม่รู้ว่าตัวที่มา2ตัวเนาะก็คือหัวเหลืองนะครับกับตัวของไฮเซมืดเนาะจะมาแทนตำแหน่งไหนอะไรยังไงเดี๋ยวเราต้องเทสอีกทีหนึ่งนะครับแต่คิดว่าตัวที่หลุดเนี่ยน่าจะเป็นอาริมะกับอุริเอะเนาะเพราะว่าตัวของไฮเซเนี่ยมันดึงเพื่อนมาตีได้ซึ่งมันเราเหมือนมีตัวทำดาเมจ2รอบเลยนะครับผมเราเหมือนมีตัวทำดาเมจ2รอบเนาะเพราะฉะนั้นไฮเซฟ้าเนี่ยยังเก่งอยู่นะครับเนาะอันนี้เรามาเจอ RO นะครับแต่ว่าเดี๋ยวเรายอมให้เขาน้องรันเขาน้อยเขาออกก่อนนะครับเราก็บอกว่าเราก็จะยอมให้เขาเลยนะครับผมคนนี้เขาก็มีอากิระเหมือนกันนะครับมาดูกันว่าถ้าอากิระชนอากิระเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับเขาเป็นอากิระ RO นะเนาะแต่ส่วนเราเป็นอากิระ CCG นะครับผมเราก็เล็งก่อนเลยครับฮิเดะครับฮิเดะเขาดึงเพื่อนมาตีเพิ่มได้นะครับเราต้องเล็งฮิเดะก่อนนะครับแรงมากนะครับตัวของไฮเซเป็นไงแรงนะครับการ์ดบนมือนี่คือเลเวลล้นเลยนะครับการมาของอากิระเนี่ยต้องผมก็พยายามพูดหลายคลิปเนาะคือตัวละครเกมแนวนี้เนี่ยตัวซับมันค่อนข้างเก่งนะครับคือตัวดาเมจเนี่ยเรามีเยอะเนาะนะครับตัวดาเมจเรามีเยอะเดี๋ยวตัวใหม่มาก็เป็นดาเมจอีกดาเมจนะครับแต่ตัวซับยืนหลังเนี่ยมันค่อนข้างจำกัดนะครับตัวมันค่อนข้างจำกัดเนาะถึงจะบอกว่าเอาก็มีอาริมะฮาโลวีนมีโทโอรุแล้วอากิระจะเอามาทำไมอีกแต่ว่าเกมนี้เราไม่ได้เล่นทีมเดียวนะครับอย่าลืมเนาะเราสามารถเอาอากิระไปอยู่ทีมอื่นได้นะครับในต้องการที่จะแบบสมมุติว่า RO เราอ่อนเนาะเราอาจจะเอาอากิระไปดึง RO ขึ้นมาให้มันเก่งก็ได้นะครับเราไม่จำเป็นที่จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะโฟกัสทีมเดียวเสมอไปนะครับมาเราจะเล็งโทกะก่อนนะครับผมนี่อันเทโดนก็เจ็บนะครับเห็นไหมแรงนะครับแรงนะครับไม่ใช่เบาๆเลยนะครับผมบอกก่อนอันนี้โล่เขาเด้งจากฮินามิเนาะแล้วก็อาริมาเก็บงานนะครับเขาใส่กันตายไหมเอ่ยเขาใส่กันตายนะครับอันนี้จะเป็นงานหยาบของเราเพราะถ้ากะเขามีกันตายเนี่ยเขาจะสามารถสวนเราได้นะแต่ไม่รู้ว่าดาเมจที่เขาทำได้เนี่ยจะแรงแค่ไหนนะครับเรามาดูกันว่าเราจะสามารถสู้กับตี้เมตาได้ไหมนะนี่เขาคือตี้เมตานะเราไม่ใช่ตี้เมตานะเราเป็นแค่ CCG ชั้นผู้น้อยนะครับผมนี่เขาเล็งไฮเซก่อนเลยเห็นไหมเขาพยายามเล็งไฮเซก่อนนะครับมันเป็นเรื่องปกติเนาะที่เขาจะเล็งไฮเซก่อนนะครับเพราะว่าไฮเซเนี่ยมันสามารถดึงเพื่อนขึ้นมาตีได้นะครับมันค่อนข้างที่จะเก่งครับผมไอ้นี่คือดาเมจก็เบาบ่องเลยครับคือมีหน้าที่มายืนเอาแพสซีฟเท่านั้นเลยนะครับผมตามที่ผมเคยพูดเนาะก็เหมือนเดิมครับอาริมาไป2 ใบครับสแปมไปเลยอย่าไปหย่องโดดใส่1 ทียิงซ้ำจะตายกันไหมจะตายไหมอาริมาหัวโยกด้วยเรียบร้อยสวยงามครับเนี่ยเห็นไหมเราเวลาเราเจอตัวของตี้ตัวเนี่ยไอเนี่ยกบเห็นไหมครับคือการที่เขามีโทกะเนาะแล้วก็ทีมเนี้ยน่ะอย่างที่ผมเคยบอกในคลิปโทกะจะเห็นว่าทีมโทกะเนี่ยมันค่อนข้างที่จะเป็นทีมที่เขาเรียกว่ามีไว้เพื่อการที่จะสามารถทั้งสวนและทำดาเมจได้ในเวลาเดียวกันนึกออกไหมอย่างกรณีนี้เนี่ยถ้า CCG เราฟูลเนาะถ้า CCG ของเราฟูลเนี่ยมันจะไม่มีปัญหาครับแต่ว่าถ้า CCG เราไม่ฟูลนะครับการที่จะสู้กับอันเทได้เนี่ยมันเป็นเรื่องยากนะครับต่อให้คุณเปิดก่อนเนาะอย่างที่เราเคยบอกแล้วว่าตอนนี้เนี่ย CP แทบจะไม่ใช่สิ่งสำคัญแล้วนะครับถ้าคุณบิวทีมมาดีพอนะถ้าคุณบิวทีมมาดีพอคุณก็จะสามารถที่จะมีการสวนกลับได้นะครับผมเพราะฉะนั้นถ้าคุณมั่นใจในทีมตัวเองนะครับเจอพลังคนที่เยอะกว่าเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องออกเนาะเราสามารถสู้ได้ยืนได้นะครับเราจะดูอย่างเมื่อกี้เนาะถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใส่กันตายให้โทกะนะครับแล้วโทกะเราโดนเล็งก่อนเราก็แค่ไปแก้เซลล์โดยการใส่กันตายให้โทกะแค่นี้เองนะครับมันไม่ยากเนาะมันเป็นวิธีการแก้เกมนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเกมแนวนี้เนาะมันขึ้นอยู่กับหลายอย่างนะครับมันไม่ใช่แค่เงินเนาะไหนจะการ์ดบนมือไหนจะตัวละครไหนจะทรัพยากรที่อยู่ข้างหลังบ้านอีกนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีหลายอย่างหลายปัจจัยนะครับเกมแนวนี้เนาะมันไม่ใช่ว่าแบบตัวละครเดียวจะสามารถแบกได้หรือว่าตัวละครเดียวจะเก่งขนาดนั้นนะครับ
มันมีแค่ส่วนน้อยแหละที่แบบตัวละครเดียวเก่งเวอร์ยกตัวอย่างก็ที่เห็นได้ชัดก็คือนั่นแหละครับโทกะคานิกินะครับก็คือเป็นตัวละครที่เก่งเวอร์เนาะอันนี้คือเราชนะเขาแล้วเราออกให้เขานะครับผมเนี่ยประมาณนี้เนาะสำหรับตัว CCG นะครับก็เดี๋ยวกดอีกประมาณสัก 2-3 ตาแล้วกันเนาะเราลงเร็วๆนะครับแพ้ก็คือแพ้เนาะเพราะว่าเราไม่ได้เล่นทีมเมตาเราไม่ได้เขาเรียกอะไรนะเราไม่ได้ใส่ใจอยู่แล้วนะครับแต่ถ้าแบบเราเล่นทีมเมตาแล้วเราแพ้เนี่ยอันนี้คือเราต้องมาดู ID เราแล้วว่า ID เราเนี่ยเราใส่ของผิดหรือเปล่านะครับผมเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยเราไม่ได้เล่นทีมเมตาแล้วก็ตัวเราไม่ได้ปั้นสุดด้วยนะครับเน้นอีกครั้งยั้งอีกครั้งว่า CCG เราไม่ได้ปั้นเลยนะครับแต่ว่าตัวละครอากิระสามารถดึงให้ทีมที่ไม่ได้ปั้นเนี่ยขึ้นมาเล่นได้ขนาดนี้เนี่ยผมว่าต้องให้เครดิตนางนะครับให้เครดิตนางในระดับหนึ่งนะครับมีใครให้ยืนให้ตีไหมอยากลองเทสอีกสักหน่อยอันนี้เขายืนให้เราตีเนาะแต่เราก็เทสแล้วเดี๋ยวเราออกให้เขานะครับเขายิงเราเอาไป1 ปืนเราตีเขาเสร็จแล้วเดี๋ยวเราก็ออกให้เขาเนาะนี่นะครับมันแรงนะครับเพียงแต่ว่านั่นแหละเนาะตัวที่เราปั้นมาเนี่ยมันเป็นตัวที่แบบเราไม่ได้อัพอะไรเลยเนาะไม่ได้อัพอะไรเลยนะครับมีแค่กันหลุมดำนะครับผมประมาณนี้แล้วก็เราก็ออกให้เขานะครับปกตินี่เนาะอีกกระตาหนึ่งแล้วก็เดี๋ยวเราจะพอกันละส่วน EP หน้าเนี่ยก็คาดว่าน่าจะเป็น RO นะครับเพราะว่ามีหลายคนหลายคอมเมนต์เนาะที่เม้นถามว่ามันจำเป็นสำหรับ RO ไหมเล่นกับ RO แล้วจะเก่งหรือเปล่านะครับส่วนตัวคิดว่าไม่น่ามีปัญหานะมันเล่นได้กับทุกแท็กนะครับแต่ว่า RO เองผมก็ยังไม่ได้เทสเนาะที่ผ่านมาผมเทสแค่อันเทกับไม่มีองค์กรนะครับเพราะว่าเป็นทีมที่วิลเลียมเขาเล่นไว้นะครับผมเนาะแล้วก็ตั้งใจปั้นแต่แรกอันนี้เราเจอเขาเรียกอะไรนะเราเจอตัวของไม่อันเทคุอีกแล้วนะครับผมแล้วก็เหมือนเดิมนะครับเราก็ไฮเซเลงไปนะครับเลงไปแต่ว่าไฮเซการ์ดไม่ขึ้นเลยนะครับไม่เป็นไรเรากดไปนะครับอย่างน้อยก็ขั้น2เห็นไหมเพราะว่าเรามีอากิระคอยอัพแรงให้นะครับผมครับอันนี้คืออันเทเมตานะครับจะเห็นว่าทีมเขาอึดมากเลยนะครับผมอึดกว่าคนเมื่อกี้ที่เราเจออีกนะครับเราบอกไว้อันนี้คือเขามีการตายจากฮินามิเนาะสังเกตว่าบางคนบอกว่าทำไมเอาใช้ฮินามิอยู่นะครับผมทำไมใช้ฮินามิอยู่ต้องบอกว่าตัวของฮินามิเนี่ยมันเป็นตัวที่สำคัญนะครับจะสังเกตว่ามันสามารถกันตายให้คุณได้เลยนะครับเห็นไหมมันสามารถสั่งกันตายให้คุณแล้วก็สามารถแบบตีสวนมีโอกาสพลิกแพ้ชนะได้เลยนะครับตัวของฮินามิเนี่ยเห็นไหมอย่าหมิ่นน้องนะผมบอกก่อนนะอย่าหมิ่นน้องฮีนะครับน้องฮีเขาไม่ธรรมดานะครับนะเป็นไงเจออันเทเมตาเราก็ยังเล่นยากอยู่ดีนะครับผมไม่ว่าจะยังไงก็แล้วแต่อันนี้เราโดนโทเขาดึงไปตีนะครับตีไม่เข้าแล้วเห็นปะติดโล่นะครับคือ CCG เนี่ยมันมีโอกาสแค่เทิร์นแรกเท่านั้นครับเนี่ยเห็นดาเมจเบานะครับแล้วก็เวลาเขาเล่นอันเทเห็นไหมเขาก็จะแบบเน้นตัวเองให้ตายยากมีใส่ตายเกิดมีใส่เซลล์ให้รอดพ้นจากชีวิตเห็นไหมนี่แหละเขามีอากิระด้วยนะครับจะสังเกตว่าทั้งอึดทั้งแรงนะครับเป็นไงเรายิงปืนไป1 ทียิงปืนไป1 ทีเป็นไงเห็นนะเห็นชัดนะมันเก่งครับอากิระแต่แค่ว่าถ้าเราเจอตัวที่มันเล่นคู่กันแล้วเก่งกว่ามันก็สู้ไม่ได้แค่นั้นเองครับบางคนแบบได้อากิระมาสู้ไม่ได้เลยพี่ก็นี่แหละครับเนาะให้ระดับเดียวกันกับตัวทำดาเมจแต่ยังไงอย่าลืมว่าตัวทำดาเมจมันก็เก่งกว่าในแง่ของประสิทธิภาพในการใช้งานนะครับเนาะสองตัวนี้นะครับก็ประมาณนี้เนาะสำหรับอากิระแท็ก CCG นะครับก็สำหรับแท็กอื่นที่เหลือก็คือ RO กับไม่มีองค์กรเดี๋ยวรอคลิปนะครับ RO เนี่ยน่าจะหนักนะครับผมน่าจะต้องไปหาทีมก่อนว่าจะเล่นยังไงนะเพราะผมก็ไม่รู้ว่าจะบิวทีมยังไงให้มันชูความโดดเด่นของอากิระนะครับแต่คิดว่าน่าจะไม่มีปัญหานะน่าจะเป็นอายาโตะเนาะอากิระนะครับเอโตะนะครับฮิเดะนะครับแล้วก็ทัทระนะคิดว่าน่าจะเป็นตี้นี้นะครับผมเพราะว่าฮิเดะเนี่ยมันทำให้อายาโตะมันอัพแรงได้เนาะเป็นขั้น2ขั้นอย่างต่ำนะครับแล้วก็มีอากิระอีกเนี่ยมันก็จะเป็นขั้น3ได้นะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับแผนคร่าวๆเนาะก็เห็นคลิปแล้วนะผมไม่ได้ตัดไม่ได้เอาออกไม่ได้อะไรนะมีแพ้มีชนะนะครับถ้าเราเจอตี้ที่เขาปั้นอันเทมาดีๆเนี่ยอันเทมันก็ยังคงเป็นก็อดอันเทนะครับเป็นยังคงเป็นที่1อยู่นะครับเนาะ
ยิ่งถ้าใครใส่เซลล์ตายเกิดดีๆอัดมาแน่นๆรักษาตายเกิดดีๆเนี่ยผมบอกเลยว่าอันเทมันมีแต่อันเทด้วยกันที่จะเอาอันเทลงครับมันคือคำนี้จริงๆนะครับไม่มีองค์กรอาจจะบางเคสที่ชนะอันเทได้แต่ว่าอยากชนะอันเทชัวร์ๆต้องใช้อันเทด้วยกันนะครับเนาะประมาณนี้นะครับคือแท็กมันโกงครับทำใจครับเดฟมันเป็นอันเทลูกรักนะครับเนาะสำหรับตัวของอากิระประมาณนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วไปเจอกันคลิปหน้าผมคลิปนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ